กินอยู่อย่างตากเฟสกินอยู่อย่างตากเฟสค่ะกินอยู่อย่างตากเฟส กินอยู่อย่างตาก งานนี้เป็นงานของจังหวัดตากที่ครบจบมากเลยค่ะ ก็ทำให้แบบเราได้รู้ว่าแบบแต่ละชุมชนแบบมันมีอะไรที่แบบดูน่าตื่นเต้นอะไรอย่างงี้บ้าง เป็นอาหารพื้นถิ่นแล้วก็ดนตรีพื้นบ้าน ดนตรีสนุกมากค่ะ การแสดงดีค่ะ เมื่อคืนสนุกมากค่ะ น้องอนันต์มา เป็นของแต่ว่าสมัยโบราณนะคะ ที่หากินยากรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจที่แบบ ทั้งของกินดูสิคะ แล้วก็อาหารที่ไม่มีในที่ไหนนะคะของตาก มีหลาย ๆ อย่างที่เป็นของจังหวัดตากให้ดูเนี้ยค่ะ ที่บางอย่างก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบบรรยากาศแบบไทยๆของงานที่เขาจัดนะคะ แล้วมีความสวยงามมากน้องโบชอบไหม ชอบบ้างค่ะ แล้วก็แบบทำให้กับอาจจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดตากด้วยค่ะ It's a wonderful idea to represent the whole region, and we didn't know anything about it, so we could test a lot of the food, and we can see the atmosphere here around. I love it. It's wonderful for, especially when you come as for travel. กินอยู่อย่างตาก no lights